นี่นะเพื่อนๆพาดูแปลงฟักทองเราที่เพาะไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะตอนนี้ติดลูกกับลูกใหญ่แล้วนะครับฟักทองญี่ปุ่นของเราที่เพาะเม็ดเอาไว้ตอนนั้นนะลูกเต็มเลยดูดินี่นอนอยู่เต็มสวนเลยนะข้างในนั่นอีกลูกหนึ่งเยอะมากโคตรเยอะเลยได้ทั้งยอดได้ทั้งลูกไปกินเต็มเลยนะครับรอบนี้แบบบึ้มนี่นอนแอบอยู่นี่ก็มีนะครับน่าจะ20-30ลูกมีให้เห็นหญ้ารกนิดนึงนะครับเข้ามาตัดไม่ค่อยได้ดูแปลงแบบว่าลามปามเลยฟักทองยาวเหยียดนะครับไว้เดี๋ยวได้เก็บผลผลิตเมื่อไหร่เดี๋ยวพามาดูเนื้อมันเลยที่กินก่อนที่เอามาเพาะผมกินแล้วมันอร่อยมากนะ